เอาละครับท่านผู้ชมครับคู่ชิงอันดับหนึ่งครับไม่ต้องรอกันนานOMJ สตรีทเอาท์ลอว์คู่ชิงอันดับหนึ่งครับสูสีครับสมศักดิ์ศรีแท็กเอล่องน้ำน้ำเงินยอดทีมจากพิษณุโลกเต้เคดีอาร์ลมยนต์ SMK เจอกับยอดทีมจากอ่างทองสตปูซิ่งไอ้ตัดช่างฟุกดงพันเรือพร้อมแล้วพร้อมแล้วฟาวคู่ครับฟาวคู่ครับเอาใหม่ฟาวคู่ครับเอาใหม่คู่ชิงอันดับหนึ่งครับสมศักดิ์ศรีครับเดี๋ยวรู้เรื่องรักใครชอบใครเอาละฮะKDR เจอกับดงพันเรือเอ็มเหยินท่อสูตร SMK ท่อสูตร H2 อัธนวัฒน์เจอเอ็มเหยินสุพรรณบุรีพร้อมแล้ว72ชัก9 600 เมตรครับแชมเปี้ยนอยู่ที่ใครโอ้ไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเราทุกท่านครับออกไปโถเกโดเดแล้วกันระหว่างเต้เคดีอาร์นำอยู่ครับในช่วงเล็กน้อย60 ฟุตนำอยู่เล็กน้อยเอาละเว้ยสุกดงพันเรือทันไม่ทันเรียบร้อยครับฟุกดงพันเรือเข้าพันเรือเป็นแชมป์ไปแล้วฮือเคดีอาร์รับที่2ครับตัด2,000ตัดดงพันเรือที่1ครับ